มาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดไดโอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมดอยู่4ตัวนะไดโอดตัวนี้นะครับชุดนี้เขาก็จะจับมาเรียงกันเป็น4ตัวก็จะกลายเป็นไดโอดวงจรบิดเรคทิฟายนะครับก็จะมีฮาล์ฟเวฟฟูลเวฟแล้วก็ฟูลเวฟแบบบิดนะครับอะไรประมาณนี้นะก็เราต้องไปศึกษาในเรื่องของวงจรในเบื้องต้นนะครับไดโอด4ตัวเนี่ยตามคุณสมบัติของเขาจริงเนี่ยเขาก็จะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาไฟกระแสสลับเข้ามาเนี่ยก็จะออกได้ทางเดียวถ้าหันหัวไดโอดที่เป็นบวกออกก็จะออกด้านบวกถ้าหันหัวที่เป็นลบก็จะออกด้านลบนะครับก็จะเป็นไฟลบไฟบวกนั่นเองนะครับประมาณนี้นะคราวนี้ไอ้4ตัวเนี่ยช็อตนะครับช็อตไป2ตัวนะลองดูครับเนี่ยเราตั้งโอห์มปี๊ดเลยนะครับช็อตไป2ตัวเรียบร้อยอีก2ตัวไม่ช็อตนะครับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ 1N4004 นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปหาเปลี่ยนเลยนะครับก็เหลือ2ตัวผมก็เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับร้านคงปิดแล้วนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือผมต่อสายทั้งหมดกลับคืนมานะครับก็ลองมาตรวจมาไล่วงจรกันนะครับตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการไล่วงจรครับสิ่งที่เราจะซ่อมแล้วประสบความสำเร็จไหมเนี่ยอยู่ที่การไล่วงจรเพราะว่าแต่ละเครื่องมาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันแต่ให้เรารับทราบหลักการไปนะครับถ้าเราเห็นลักษณะนี้ก็คือมีรีเลย์อยู่1ตัว2ตัว3ตัวนะครับถ้า1ตัวเนี่ยอาจจะตัดรีเลย์อาจจะตัดที่ไลน์นะครับแล้วถ้า2ตัวนี่อาจจะตัดทั้งไลน์ทั้งนิวตันนะครับตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นวงจรซอฟต์สตาร์ทนะครับถ้าตัวนี้ไม่ทำงาน2ตัวนี้ก็ไม่ทำงานครับแล้วเราจะตรวจเช็คอะไรบ้างได้บ้างตอนนี้นะครับก็เรารู้แล้วในเบื้องต้นก็คือมีไลน์นิวตันเข้ามาในส่วนนี้นะครับเขาก็จะผ่านสวิตช์ตัวแดงๆตัวนี้นะครับก็พูดง่ายๆว่าเวลากดสวิตช์ก็ดำกับแดงก็จะต่อกันด้านนี้ดำกับแดงตัวนี้ก็จะต่อกันด้านนี้เท่านั้นเองนะครับเขาแยกไฟเป็น2ส่วนครับส่วนหนึ่งเนี่ยจะวิ่งมาด้านนี้วิ่งมาที่ไดโอดบิดนะครับจะมีไดโอดบิดอยู่2ตัวด้านนี้นะก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะทำไฟ300โวลต์ครับชุดนี้นะ300โวลต์นี่ชุดคาปาซิเตอร์นี่ไปเลี้ยงที่ภาค IGBT ว่าตัว MOSFET นะครับอีกชุดหนึ่งครับไฟอีกชุดหนึ่งเนี่ยไฟ300โวลต์อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็จะผ่านวงจรเรียงกระแสอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้4ตัวนั่นแหละที่เราเช็คมานะครับก็คือเอาไฟ200โวลต์ตรงนี้นะครับ220โวลต์เข้ามาชุดนี้นะครับเข้ามาชุดนี้แล้วก็220โวลต์เข้าอีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้น220โวลต์นี่เขาจะแบ่งเป็น2ชุดเท่านั้นเองนะครับชุดที่มีปัญหาก็คือชุดนี้ครับชุดนี้จะทำหน้าที่อะไรครับชุดนี้ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนไฟกระแสสลับเนี่ย220โวลต์ให้เป็นไฟกระแสตรงเหมือนกันนะครับก็คือ300โวลต์เหมือนกันเลย2ชุดเนี่ยชุดนี้เป็น300โวลต์ชุดนี้ก็300โวลต์ครับแต่กำลังเขาจะต่างกันเท่านั้นเองชุดนี้ต้องการกำลังมากนะครับชุดนี้ต้องการกำลังน้อยก็ผ่านไอ้300โวลต์ตัวนี้ครับก็จะผ่านสีแดงสีดำตัวนี้วิ่งขึ้นไปที่บอร์ดด้านบนนะครับบอร์ดตัวไหนครับคราวนี้ขออนุญาตขยับกล้องเลยนะวิ่งมาที่บอร์ดด้านบนบอร์ดนี้เลยนะครับบอร์ดนี้ก็จะเป็นสวิตชิ่งอีกรอบหนึ่งครับบอร์ดนี้ก็จะทำไฟออกมาอาจจะอยู่ที่24โวลต์ครับบอร์ดนี้ทำ24โวลต์ออกมาก็จะมาเลี้ยง IIF แล้วก็เลี้ยง IC นะครับอาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็น SG นะ SG 3525ตัวนี้จะเป็น Op Amp 3410นะครับ CA 3410อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็น IC 7815ประมาณนี้ครับผมเดาทางไว้ก่อนนะอาจจะเป็น7815หรือตัวนี้อาจจะเป็น LM 317T ก็แล้วแต่เขาแต่หลักการให้เรารับทราบก็คือว่าเขาจะเอาไฟ300โวลต์ตัวนี้เข้ามาพอเข้ามาเสร็จก็จะแปลงให้เป็นไฟ15โวลต์24โวลต์มาเลี้ยงชุดเกจไดตรงนี้นะครับประมาณนี้นะตัวนี้ต้องรับไฟ24ครับแล้วก็ไฟ24ตัวเนี้ยจากตัวนี้300โวลต์ก็จะรับมา24ครับรับมา24น่าจะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยเอา300โวลต์รับเข้ามาปั๊บแล้วก็สั่ง24กลับลงไปอีกรอบนึงพอกลับลงมานะครับคราวนี้24ก็จะกลับลงมาที่ไอตัวนี้นะครับด้านนี้นะเพื่อมาเปิดให้รีเลย์3ตัวนี้ทำงานครับพอ3ตัวนี้ทำงานเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นไฟที่สมบูรณ์แล้วนะครับตัวนี้ก็ทำงานต่อได้นะครับทำงานต่อได้ก็ส่งมาที่ MOSFET ก็ออกไปหน้าตู้เท่านั้นเองนะครับคราวนี้หลักการเราจะเช็คอะไรได้บ้างเราก็สามารถที่จะจ่ายไฟ24นอกเข้ามาเช็ครีเลย์2-3ตัวนี้ได้เลยนะครับ
เนี่ยก็คือตัวนี้ครับรีเลย์เป็นตัวนี้นะเราจะรู้ได้ไงว่ารีเลย์ขั้วบวกขั้วลบก็ดูจากคาปาซิเตอร์ครับไล่เลยครับไล่วงจรเนี่ยคาปาซิเตอร์ลบอยู่ด้านนี้บวกอยู่ด้านนู้นนะครับก็เราติ้มแตะเข้าไปนะครับผมมันจะบวกด้านนี้นะเนี่ยด้านนี้แล้วสายสนิทคืออะไรครับสายสนิทอย่างที่บอกเขาจะเอาไฟ300 โวลต์ครับบวกกับลบเนี่ยแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับอย่าดูที่สีนะครับให้ดูที่ขั้วคาปาซิเตอร์ต้องลองวัดดูนะครับขั้วลบเขาอยู่ตรงนี้ลบก็จะต่อกับสีดำนะครับตรงนี้ผมก็ปลดออกนะครับปลดออกไปเลยนะอันนี้ก็ปลดออกเราลองปลดออกไปเลยนะครับเราจะเช็คเฉพาะบอร์ดนี้แหละเราจะเช็คเฉพาะบอร์ดนี้นะครับคราวนี้ผมก็จะปล่อยไฟ24 โวลต์เข้ามาครับหลักการที่สำคัญคือเราต้องไล่วงจรให้ได้พยายามดูวงจรนะครับแล้วก็อาจจะมีคนบอกว่าก็ผมเพิ่งเคยซ่อมผมจะไล่ยังไงนะครับก็ดูในคลิปนี้ศึกษาไปเรื่อยๆประมาณอย่างนี้แหละครับก็เห็นว่าผมไล่ได้เช็คได้นี่ผมก็ใช้เวลานานครับใช้เวลานานมากนะครับก็สะสมมาเป็นแรมปี5 ปี10 ปีนะครับเราก็ค่อยๆทำไปนะครับประมาณนี้นะไฟบวกไฟลบนะครับบวก24 โวลต์เข้ามานะครับผ่านคาปาซิเตอร์ผมก็ดูจากขั้วนะครับดูจากขั้วเขาแล้วก็เขาจะทำให้รีเลย์3ตัวนี้ทำงานครับลองดูครับลองดูรีเลย์3ตัวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าทำงานไม่ทำงาน1เราดูที่เสียงก่อนฟังที่เสียงนะผมจะเปิดนะครับ3 2 1เนี่ยครับเนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กนะครับอันนี้ปิดเสียงแล้วนะอันนี้ปิดไฟนะครับเนี่ยก็จะดังอยู่ประมาณ 2-3 คลิกนะครับพลิกมาด้านหลังครับพลิกเข้ามาด้านหลังเราดูคอนแทคครับรีเลย์เขาจะมีคอยแล้วก็คอนแทคนะครับคอยก็คือไฟเลี้ยงนะก็เราสำคัญอยู่ที่ไอ้2ตัวนี้ก่อนเลยครับถ้า2ตัวนี้ทำงานได้ตัวนี้ก็ต้องทำงานได้อยู่แล้วนะครับลองดูครับคอนแทคเขาก็อย่างที่ผมเขียนไว้นี่ครับคอนแทคนะตัวนี้คือสวิตช์ครับเนี่ยสวิตช์พอเขาต่อกันปั๊บไอ้ตัวนี้ก็จะเชื่อมปื๊ดหากันอย่างนี้ก็จะดังอย่างนี้ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้กับตัวนี้เป็นสวิตช์ครับพอต่อกันตัวนี้ก็จะเชื่อมหากันปื๊ดอย่างนี้นะครับส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราจะเช็คไม่เช็คก็แล้วแต่ไม่เช็คก็ได้เราก็มาเช็คไอตัวฟ้าใหญ่ๆเนี่ย2ตัวนี้เลยนะครับลองดูนะผมจะเช็คนะเช็คก่อนเบื้องต้นตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ต่อไหมครับไม่ต่อนะเพราะว่าเขายังไม่ทำงานนะตัวนี้ทำไหมครับไม่ต่อไม่ต่อไม่ดังปี๊ดนะครับผมเปิดไฟนะ3 2 1มีเสียงดังแล้วนะครับต่อไหมครับเนี่ยครับต่อเรียบร้อยอันนี้ต่อไหมเนี่ยต่อนะครับเรียบร้อยครบครับรีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับเจ้าตัวสีน้ำเงินเล็กๆตัวนี้ก็ทำงานนะครับเนี่ยตรงนี้เขาเป็นคอนแทคครับคอนแทคของเขาเนี่ยครับก็เรียบร้อยแล้วชุดนี้ทำงานเรียบร้อยครับสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็สามารถทดสอบทีละชุดได้นะครับเนี่ยครับฟังเสียงบางทีเนี่ยคอนแทคข้างในเขาเสียครับเขาสปาร์กกันอยู่เขาไม่แตะกันก็ได้แต่เขามีเสียงให้เราเห็นนะครับให้เราได้ยินนะเนี่ยโอเคเรียบร้อยชุดนี้เสร็จสมบูรณ์ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็มีแต่ไอ้เจ้าไดโอด4ตัวนี้นะครับที่ช็อตนะคราวนี้ไปดูบอร์ดข้างบนครับตัวนี้นะไฟจากตัวนี้นะครับเราไล่ดูนะเราไล่วงจรนะครับเนี่ยไฟจากจุดนี้นะไฟจากจุดนี้ครับสายเส้นไหนเอ่ยสายเส้นนี้ครับเนี่ยสายเส้นนี้ไฟจากจุดนี้นะจะเป็นไฟ300 โวลต์ครับวิ่งปื๊ดขึ้นมานะครับขอย้ายกล้องนะวิ่งปื๊ดขึ้นมาถึงตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้นะจะเป็นบวกกับลบนะครับผมเช็คแล้วนะผมเช็คแล้วแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับเราเช็คจากขั้วคาปาซิเตอร์อย่างเดียวนะครับเราอย่าดูสีนะเนี่ยขั้วคาปาซิเตอร์ขั้วลบตรงนี้นะครับเขาต่อกับด้านนี้ซึ่งด้านนี้เป็นสีดำนะบางทีเขาเป็นแดงบางทีเขาเป็นดำครับอย่าไว้ใจเด็ดขาดเลยต่อมานะครับเราสามารถเช็คบอร์ดนี้ได้เลยครับโดยที่ยังซ่อมไอ้นี่ยังไม่ได้เราก็เช็คได้เลยครับเพียงแต่ว่าหลักใจความสำคัญตรงนี้ที่ผมทำคลิปตรงนี้ก็คือเน้นนะครับเน้นก็คือการไล่วงจรแล้วก็การวิเคราะห์วงจรนะครับว่าชุดนี้เขาจะรับไฟเท่าไหร่ชุดนี้เขาจะรับไฟเท่าไหร่ซึ่งเราดูจากตรงนี้ครับขออนุญาตปรับกล้องขึ้นหน่อยนะซึ่งเราดูจากตรงนี้ครับตรงนี้เป็นไดโอดบิด4ตัวเป็นไดโอดธรรมดานี่แหละแต่ต่อเป็นวงจรฟูลเวฟนะครับเป็นแบบบิดนะ
หรือว่าเป็นวงจรบิดหรือว่าไปเรียกไดโอดบิดอะไรก็ได้นะครับเข้าใจกันอย่างนี้นะตรงนี้ก็คือรับไฟ220โวลต์เข้ามาแล้วก็ผ่านวงจรเรียงกระแสหรือว่าไอชุดวงจรบิดนี่นะครับ4ตัวจากนั้นเมื่อเป็นไฟ220โวลต์ก็จะกลายเป็นไฟ300โวลต์กระแสตรงครับเขาจะเรียงกระแสนะเราจะเรียกว่าเรียงกระแสหรือจะเรียกว่าแปลงไฟก็แล้วแต่นะครับแต่ศัพท์จริงๆเขาเรียกว่าเป็นวงจรเรียงกระแสจากไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับจากนั้นเรียงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาพักที่เจ้าตัวเก็บประจุตัวนี้ก็คงจะอยู่ที่ประมาณสัก300กว่าโวลต์ได้เลยครับเพราะฉะนั้นไฟที่ออกจุดนี้จะเป็นไฟบวกกับไฟลบ300โวลต์ครับก็จะเทียบเท่ากับไฟชุดนี้แหละครับเป็น300โวลต์เหมือนกันแต่กำลังงานต่างกันนะครับก็บวกเข้าตรงไหนบวกก็เข้าด้านนี้นะครับบวกเข้าด้านนี้เป็นสีแดงก็ลองวัดดูครับเราเป็นช่างนะเราก็ลองวัดดูขั้วลบของ C ครับขั้วลบของ C เนี่ยขั้วลบของ C นะเขาต่อด้านไหนครับเนี่ยเขาต่อด้านนี้นะครับเนี่ยขั้วลบของ C ต่อด้านนี้นะผมจับไม่ถูกเท่าไหร่เช็คยากครับเนี่ยครับเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับเนี่ยขั้วลบอันนี้ขั้วบวกนะครับก็จะวิ่งมา300โวลต์เลยนะครับ300กว่าโวลต์เลยนะไฟเข้าเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ300กว่าโวลต์เนี่ยวิ่งมาที่แดงกับดำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแดงกับดำตรงนี้รับไฟ300โวลต์ครับรับไฟ300โวลต์บวกอยู่ด้านนู้นนะเราก็ทำเครื่องหมายไว้ครับผมก็กันไว้อย่างนี้เราสามารถทดสอบได้เลยโดยใช้ไฟ100โวลต์นะครับ100โวลต์120โวลต์ใส่เข้ามาตรงนี้นะครับซึ่งการที่ใช้ไฟกี่ร้อยโวลต์เนี่ยเราก็ต้องดูที่ IC ด้วยมันก็จะมีองค์ประกอบเล็กๆลงไปถ้าเป็น IC บางเบอร์บางรุ่นเนี่ยเขาก็จะเช็คไฟว่ามีไฟ300โวลต์เข้ามาไหมแต่รุ่นนี้อาจจะไม่ได้เช็คครับก็ใช้หม้อแปลงแล้วก็แปลงลงไปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำเป็นสวิตชิ่งไปนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เช็คนะเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ชุดสเต็ปอัพไฟชุดนี้นะครับที่เคยนำเสนอไปแล้วนะชุดนี้เลยนะครับชุดนี้จะแปลงไฟได้สูงสุด120โวลต์ครับรับไฟ24เข้ามาหรือ0ถึง30กว่าโวลต์ถึง60โวลต์นะครับรับไฟเข้ามาแล้วก็แปลงไฟ24ออกมาแปลงเป็นไฟ120โวลต์เอาสูงสุดเลยนะครับผมจะเอาไฟ120กว่าโวลต์ใส่เข้ามานะครับลองดูนะตอนนี้ร้านปิดครับก็เลยหาอะไรทำเล่นๆเช็คๆดูเล่นๆไปก่อนนะลองดูครับผมเปิดเปิดปึ๊ดนะครับตรงนี้ไฟ23โวลต์23โวลต์แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าแผงนี้ทำงานได้เราก็ไล่วงจรต่อครับคราวนี้หลังจากที่เราซ่อมมาบ่อยๆแล้วนะครับเราก็ไล่วงจรต่อนะตัวนี้เป็น IC สร้างพันธุ์ SG 3525ถ้าใครไม่ชำนาญก็เปิดดูเบอร์เขาเลยนะครับ SG 3525เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดครับเขาจะใช้แรงดันไฟเลี้ยงนี่12โวลต์15โวลต์ประมาณนี้นะแล้วข้อกำหนดอีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยไฟชุดนี้ครับตรงนี้จะเป็นไฟ24โวลต์ลงไปเปิดรีเลย์ตัวที่เราเช็คกันเมื่อกี้นะครับเนี่ยรีเลย์ตัวนี้นะรีเลย์ตัวนี้จะรับไฟ24จากจุดนี้ครับเพราะจุดนี้จะต่อมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ทำงานได้1จะต้องมีไฟ24โวลต์ออกตรงนี้2ไอตัว IIF ตรงนี้4ตัวจะต้องรับกินไฟ24โวลต์ครับเพราะฉะนั้น IIF ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีไฟขึ้นมาอย่างน้อยต้อง24โวลต์หรือถ้าตัวนี้ทำงานได้ก็ต้องออก13โวลต์ครับถ้าตัวนี้ออก24โวลต์ก็ทำงานไม่ได้ก็จะต่อยาวไปอีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ยเราจะเช็คจุดนี้แหละครับเช็คว่าตรงนี้มีไฟ24ไหมแล้วก็มาเช็คแผงนี้ว่าแผงนี้ทำงานได้ไหมถ้าแผงนี้ทำงานได้เราก็เช็คตรงนี้ครับเช็คตรงนี้ดูว่ามีไฟประมาณ12-13โวลต์ไหมประมาณนี้ครับหลักการเขาโดยเอาไฟ300โวลต์เข้าตรงนี้เราลองดูครับไม่เสียหายที่เราจะตรวจซ่อมนะครับอันนี้บวกนะผมจะเอาบวกเข้ามานะครับเราเช็คได้เลยนะครับบางทีชุดนี้เขาช็อตอยู่นะครับเขาช็อตอยู่ก็เลยทำให้ไดโอดเสียก็เป็นได้ผมเอาไฟ300โวลต์เข้ามาในจุดนี้นะครับประมาณจำลองนะครับเป็นไฟสูงสุดประมาณ120โวลต์จริงๆผมว่าสัก90โวลต์ก็น่าจะทำงานได้แล้วนะครับเอาเปิดนะครับ3 2 1เปิดปั๊บเนี่ยเปิดแล้วติดเลยครับเนี่ยกระพริบนะกระพริบหมายความว่าผมจ่ายไฟ24โวลต์เข้ามาครับไฟ24โวลต์ก็จะทำงานได้แล้วเนี่ยครับแต่ไฟเขาไม่พอนะตอนนี้เนี่ยไฟเขาไม่พอเท่านั้นเองนะครับก็เลยกระพริบเริ่มละเราก็เริ่มไล่วงจรนะครับหลักสำคัญเลยอยู่ที่การไล่วงจรนะครับ
ถ้าเราไล่วงจรได้เราก็จะมีโอกาสซ่อมได้สูงขึ้นนะครับตัวนี้เป็นกราวน่าจะเป็นกราวนะน่าจะเป็นกราวนะครับก็ลองเช็คดูลองเช็คดูตัวนี้ลบกับบวกเป็นลบเป็นบวกไหมเนี่ยครับไฟออกแล้วนะเนี่ยไฟออกแล้วครับตอนนี้ไฟไม่พอครับผมปล่อยออกมาแค่24โวลต์เนี่ยไฟก็ออกไม่พอนะเนี่ยออกไม่พอครับเพราะฉะนั้นเปิดอัพขึ้นมาเลยนะครับเปิดเลยนะเป็นผมจะเปิดมา120โวลต์นะครับ3 2 1เปิดปั๊บนะครับเนี่ยเปิดมาแล้วครับ120โวลต์เปิดเข้ามาปั๊บลองเช็คดูมีไฟไหมเนี่ยมีไฟออก25โวลต์ครับบอร์ดนี้ทำงานได้นะครับไฟติดนะแล้วที่สำคัญเลยออก25โวลต์ตรงนี้เป็นกราวนะเช็คตรงนี้ต้องได้ประมาณ13โวลต์ครับ13โวลต์พันทำงานปกติครับบอร์ดนี้ทำงานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรครับเราสามารถปล่อยไฟ300โวลต์เข้ามาได้เลยนะครับก็โอเคเรียบร้อยครับถือว่าทำงานได้ปกติแล้ว